เป็นครั้งที่3แล้วนะครับแล้วก็ขอเรียนทุกท่านอีกครั้งนะครับว่านี่กิจกรรมนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของการเก็บข้อมูลวิทยานิพนธ์นะครับของอาจารย์กุลนะครับณฤทัยพลอยคิรันนะครับเกี่ยวข้องกับการศึกษาสถานะนะครับของกวีนิพนธ์ไทยร่วมสมัยในยุคดิจิทัลนะครับก็น่าสนใจมากนะครับผมวันนี้ก็กวีทุกท่านก็น่าจะมาครบกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวอาจารย์กุลขอสไลด์ถัดไปเลยครับผมชื่อว่าจากใจสู่ใจนะครับขอเรียนเชิญคุณฤทธิเกียรติวัยบรรเทาขึ้นอ่านบทกวีเลยครับขอบคุณครับครับผมได้ยินชัดนะครับได้ยินชัดเจนครับผมอ๋อครับครับก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแล้วก็สวัสดีท่านอาจารย์ทุกๆท่านด้วยนะครับก่อนอื่นก็จะขอแนะนำตัวนะครับผมฤทธิเกียรติวัยบรรเทานะครับตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีที่5คณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทยราชภัฏชัยภูมินะครับครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ได้มามีโอกาสร่วมอ่านบทกวีกับพี่ๆแล้วก็ท่านอาจารย์กวีทุกท่านครับแล้วก็ขอขอบคุณที่คุณนะครับที่เชิญชวนมาอ่านบทกวีในครั้งนี้ด้วยครับก่อนที่จะไปอ่านบทกวีผมอยากจะขอเล่าที่มาบทกวีสักนิดนึงนะครับคือบทกวีชิ้นนี้ผมตั้งใจเขียนให้เพื่อนคนหนึ่งนะครับซึ่งเพื่อนผมคนนี้นะครับแม่ของเขาไปมีครอบครัวใหม่ที่ต่างประเทศนะครับตอนที่เขายังอายุได้7-8ขวบนะครับตอนนี้เขาก็อายุ23ปีจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับแม่ของเขาไม่เคยกลับมาที่ประเทศไทยอีกเลยนะครับผมก็เลยอยากจะเขียนบทกวีชิ้นนี้เพื่อแทนความรู้สึกข้างในของเขานะครับผมคิดว่าเขาก็คงจะคิดถึงแม่ของเขาไม่ต่างจากลูกคนอื่นๆนะครับครับบทกวีชิ้นนี้อาจจะไม่ได้เลิศเลอเพอร์เฟคหรือว่าดีงามอะไรมากมายนะครับแต่เป็นบทกวีที่แทนความรู้สึกของคนคนหนึ่งนะครับยังไงก็ลองไปฟังดูนะครับบทกวีชิ้นนี้ชื่อจากใจสู่ใจครับคำว่าแม่สั้นๆสำคัญนักเปี่ยมด้วยแรงรักอันยิ่งใหญ่ฝันถึงตักเคยคุ้นก็อุ่นไอบางครั้งแอบร้องไห้ใจขนึงอ้อมแขนดุดปุยนุ่นละมุนจิตเคยเกี่ยวใจใกล้ชิดยังคิดถึงด้วยวันวานก่อนเก่าเฝ้ารำพึงยังตราตึงซึ้งใจไม่จืดจางดังดอกขาวพราวผลิมะลิหอมและดอกรักเฝ้าถนอมไม่เหินห่างแต่ภาพฝันย้ำเตือนดูเลือนลางยังเคว้งคว้างว่างไหวอยู่ในเราฟ้าแยกแม่ออกไปไกลลิบลับต้องพลัดพรากอาภัพให้อับเฉาใยต้องแยกแผ่นดินจากถิ่นเนาจนเกิดเป็นปมเศร้าเงาติดตามแต่เหตุผลใดๆไม่สำคัญความผูกพันแน่นแฟ้นแทนคำถามด้วยสายใยยึดโยงทุกมงยามให้ใจกล้าฝ่าข้ามความเลวร้ายถึงห่างไกลในโลกกี่ล้านลี้ความรักนี้เกื้อกูลมิสูญหายรักแม่โอบอุ้มหุ้มใจกายดังแม่น้ำทุกสายให้ชุ่มเย็นดวงใจแม่ไม่เคยหยุดสุดจะห่วงกว่าอะไรทั้งปวงหน่วงทุกเข็นบางนิ่งซึมเมื่อเศร้าราวลำเค็นเพียงนึกเห็นภาพหลังเมื่อครั้งเยาว์สักวันคงได้กอดให้อบอุ่นหากยังพอเหลือบุญแต่ปางเก่าลูกจะคอยโอบฝันช่วยบรรเทาจะปัดเป่าทุกข์ฤดีให้คลี่คลายรักแม่ประจักษ์ในหัวใจรักนี้ที่ไหนไหนไม่มีขายไม่ต้องใช้ถ้อยคำมาบรรยายก็
็งดงามในความหมายอย่างแท้จริงถึงไม่มีถ้อยคำจะบรรยายรักแม่ยังล้นหลายอยู่ในเราขอบคุณครับดาวเดียมนะครับน้องมาร์คครับน้องมาร์คยังเป็นนักศึกษาอยู่ปี5นะครับผมนะครับก็ความฝันของน้องมาร์คก็อยากจะมีหนังสือรวบรวมบทกวีของตัวเองในอนาคตนะครับวันนี้ก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับน้องมาร์คกวีท่านต่อไปนะครับชูชิตนะครับอาจารย์วรมาศชูชิตนะครับเป็นครูสอนภาษาไทยโรงเรียนบ้านบ่อดินนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับวันนี้จะมาอ่านบทกวีที่มีชื่อว่าสายใยแห่งรักนะครับขอเชิญอาจารย์อนุวัฒน์ครับผมครับสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาอ่านบทกวีนะครับก่อนอื่นขอพูดที่มาของบทกวีบทนี้ก่อนนะครับเป็นการย้อนกลับในช่วงวัยเยาว์นะครับที่ได้รู้และก็สัมผัสความหมายของคำว่าแม่อย่างลึกซึ้งที่สุดในมุมมองของการเล่าเรื่องของเด็กครับมักจะบอกว่าแม่ของฉันดีที่สุดในโลกและฉันรักแม่ที่สุดในโลกครับขอเป็นตัวแทนของเด็กๆทุกๆคนนะครับผ่านบทกวีบทนี้ครับโอ้ละเหเหกล่อมสำเนียงหวานก้องกังวานส่งเสียงแววสะเนาะอูใครกันนะรักเจ้าเฝ้าแลดูคอยอุ้มชูตัวเราเนิ่นนานการสตรีใดในโลกมิเทียบแท้หญิงคือแม่เหนือนาทีแผ่ไพศาลสุดเยือกเย็นเปลี่ยนล้นในดวงมารจิตประสานถักทอเป็นสายใยแม่เปรียบดังประทีปส่องสว่างเหนือฟ้ากว้างเฉดเช่นแขนวลสวัยทั้งภาคพื้นพระสุธาทิวาไกลมิเทียบในคำว่าแม่เกินบรรยายกว่าเก้าเดือนในคันลูกแด่ดิ้นแม่ปวดใจแทบสิ้นแตกสลายเพราะรักลูกใจแม่ยังนิวายมิเสื่อมคลายเพราะรักเจ้าจึงต้องทนเมื่อยามคลอดเจ็บปวดทุกเหลือหนอน้ำตาคลอโอดโอยเป็นฝอยฝนร้องอุเวได้เกิดเป็นตัวตนใจทุรนก็คลายเมื่อได้มองมือน้อยน้อยของแม่คอยโอบอุ้มดุจปทุมรองรับยามเศร้าหมองตาดวงน้อยคอยจ้องยามประคองมือทั้งสองลูบหน้าเจ้าแม่สุขใจนำแผ่นฟ้ากว้างใหญ่เป็นกระดาษนภาอากาศร้อยเรียงเคียงสวยนำภูผาเป็นปากกาเขียนจากใจมอบส่งไปแด่แม่ร้อยเรียงมาขอบคุณครับโอเคขอเรียนเชิญคุณสราวุธอีกครั้งหนึ่งครับผมครับก็เริ่มแรกที่รู้จักบทกวีก็เป็นเพราะว่าชอบในวิชาภาษาไทยอ่านในวรรณคดีหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมแล้วว่าแล้วก็รู้สึกชอบครับก็มีเห็นการประกวดในเพจต่างๆก็เลยอยากจะลองเขียนดูครับอยากมีผลงานของตัวเองบ้างครับอยากมีเกียรติบัตรในการเข้าร่วมในเพจต่างๆของสถาบันต่างๆครับผมก็เลยเริ่มเขียนตั้งแต่วันนั้นเลยครับตอนนอกลายวันนี้ผมจะมาอ่านบทกวีชื่อบทกวีว่ารักของผมแด่น้ำนกชีวิตเชิญรับฟังได้เลยครับรักของแม่เกินกว่าฟ้ามหาสมุทรไม่มีวันสิ้นสุดเสื่อมสลายรักของแม่คือรักมั่นเกินบรรยายไม่ห่างหายจากโลกให้โศกตรมทานน้ำนมของแม่เป็นฐานธาตุก่อกำเนิดทุกบทบาทในตัวผมเป็นต้นทานคุณธรรมคำอบรมเป้าภาคเพียรเพาะบ่มฐานครอบครัว
แม่พาลูกรู้สร้างทางบุญค้ำและชี้นำน้อมใจให้ไกลชั่วอุทิศความดีไว้ให้กับตัวเหมือนแสงเทียนยามมืดมัวสร้างหนทางกับข้าวรสมือแม่อร่อยยิ่งเสียงร้องเพลงหยุดทุกสิ่งอยู่ไม่สางรอยยิ้มหวานละไมอยู่รางชางรักของแม่ไม่จืดจางอยู่อย่างนั้นผมเดินตามรอยเท้าที่แม่ย่ำตั้งแต่เช้ายันค่ำไม่คลามครั่นร่วมเลี้ยงวัวทำนาจับปลากันทุกวันสุขไม่ท้อแค่พอเพียงวิถีที่เพาะบ่มน้ำนมชีวิตจึงรู้สร้างรู้สิทธิ์และรู้เสียงจึงรู้ให้โดยธรรมไม่ลำเอียงจึงรู้เที่ยงเห็นทางเห็นความจริงได้เติบโตสูงใหญ่ในวันนี้เพราะรู้ค่ารักที่มีนั้นใหญ่ยิ่งทานน้ำนมยังอวนไอได้อุ่นอิงแม่จะได้พึ่งพิงยามชราแม่ครับอยากจะบอกผมรักแม่จะแน่วแน่ให้ความสุขทุกปรารถนารักของแม่มากแค่ไหนในท้องฟ้าผมจะรักให้สูงค่ามากกว่านั้นขอบครับยอดเยี่ยมเลยนะครับวันนี้นะครับอาจารย์วันนี้นะครับวันนี้จะมาอ่านบทกวีที่มีชื่อว่าแม่ที่เกินไปแล้วนะคะก็คืออยากจะมองในเรื่องความรักของแม่นะคะว่าเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีต่อลูกนะคะจึงเป็นความรักที่ธรรมดาแต่สิ่งที่ทำให้รักนั้นยิ่งใหญ่ก็เพราะว่าความรักของแม่มันเป็นนิรันดร์นะคะคือหัตถาครองพิภพจบโลกล่ากล่าวขานมาเนิ่นนานกาลสมัยพระคุณแม่สถานภพจบแดนไตรไฟบรรลัยกันกับมิดับเรือนล้วนแต่กล่าวเกินจริงทุกสิ่งสับไม่อาจนับเป็นพระคุณอุ่นเอ่ยเอื้อนพระคุณแม่เป็นสามัญมิสั่นสะเทือนจะโยกเคลื่อนย้ายคลอนพบทอนใดใหญ่ในอกอุ่นในจิตสถิตเท่านั้นมิเทียบฟ้าเทียมจันทร์ดังภูสไลตระหนักรู้ตระหนักรักอุ่นอวนไอจากเยาว์วัยอิ่มทานรักที่ทักครองมอบและให้ก่อและสร้างทางแห่งแม่เที่ยงและแท้ธรรมดากว่าทุกผองจนเติบใหญ่มีชีวิตตามจิตปองแม่ยังครองธรรมดาสุดสามัญไร้สำเนียงเสียงเรียกร้องกูก้องกลับไม่เคยนับเป็นบุญคุณหนุนคืนสรรคงเส้นวามอบและให้ทุกคืนวันจวบลมนั้นลมสุดท้ายห่วงหายใจดูเอาเถิดยายยกแม่ไว้เหนือฟ้าเปรียบเทียบค่ามโหฬารกล่าวขานไถสูงค่ายิ่งทรงค่ายวดจวบพบไตรเป็นผู้ให้แม่เป็นเช่นธรรมดาชนธรรมดาที่มีรักอันเป็นนิจธรรมดาที่ลิขิตชะตาผลธรรมดาที่สร้างร่างกำเนิดคนธรรมดาที่ผลักดลให้โลกผลิตพระคุณแม่มียิ่งใหญ่หาใดเปรียบพระคุณแม่เป็นธรรมเนียบสลักจิตพระคุณแม่ฝังตรึงอยู่ชั่วนิดเป็นธรรมดาที่สถิตรักนิรันดร์ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเยี่ยมเลยครับกวีท่านถัดไปนะครับผมก็คือคุณอมรศักดิ์ศรีสุขกลางนะครับคุณนี้คุณอมรศักดิ์จะมาอ่านบทกวีที่มีชื่อว่าปล่อยฝนนะครับคุณอมรศักดิ์คือลูกศิษย์ของอาจารย์เพชรยุพานะครับแล้วก็เจ้าของหนังสือลงบทกวีที่มีชื่อว่ารักช้าๆนะครับขอเชิญคุณอมรศักดิ์ครับผมขอบคุณครับได้ยินครับนะครับครับผมสวัสดีป้าอิฐนะครับพี่ปินิดพี่อ้นนะครับแล้วก็พี่ๆทุกคนพี่กุลด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีทุกคนที่ร่วมอยู่ในไลฟ์นะครับอ่านเลยแล้วกันเนาะบทกวีชื่อว่าปล่อยอ
ร่ายระบายพื้นถนนลื่นชื่นฉ่ำรับเช้าใหม่เสียงรถยนต์ยื้อแย่งแข่งกันไปโลกยังคงเคลื่อนไหวอย่างเคยเป็นค่อยคลี่ม่านตะวันออกแต่หมอกหนาถึงสว่างยังฝ้าหมุนฟ้าเห็นแรสีทองอ่อนแรงแสงเยียบเย็นฝนกระเซ็นฝุ่นละอองนกร้องลำถึงหวาดกลัวโรคภัยไม่หมองแต่ปากท้องยังร้องร่ำเสี่ยงกับภัยสารพัดปฏิบัติธรรมอยู่ในโลกหมองคล้ำประจำมามีทรงจำบางเสี้ยวเป็นเรียวเส้นขีดเน้นเคี่ยนโบยให้โหยหาถึงฝนแรกทอรุ้งลงทุ่งชราชานชลารถโดยสารนานมาแล้วใครจะนึกเด็กน้อยเพียงพลอยหลับก็พบกับโลกเปลี่ยนไปใจแทบแป้วฝันและเพ้อละเมอผวาคว้าแสงแววสะดุ้งตื่นสะดุ้งเรี่ยวแรงแผ่วผจญเมืองขับรถระวังหน่อยขี่รถระวังหน่อยฝนโปรยถนนลื่นจะเกิดเรื่องขอบฟ้าฝั่งนั้นค่อยๆเรืองแสงเรืองรังรองส่องเข้าตาที่นี่ที่นั่นที่ไหนที่นี่คือที่ไหนมือกุมหัวใจเดินไปข้างหน้าทางยังชื้นเปียกชุ่มดุ่มเดินมาจงเดินช้าระวังลื่นตื่นอีกเช้าจงเดินช้าระวังลื่นตื่นอีกเช้าขอบคุณครับเยี่ยมเลยครับผมอ่านผมชอบนะพลังคุณอมรศักดิ์เขาอ่านแบบเสียงดังฟังชัดมากเลยอ่านแบบทุกคํานี่แบบมีพลังมากเรามาพบกับกวีท่านถัดไปนะครับผมกวีท่านถัดไปก็คือคุณนรเศรษฐ์ทับทิมทองนะครับผมวันนี้คุณนรเศรษฐ์จะมาอ่านบทกวีนิพนธ์ที่มีชื่อว่าฉันเขียนความสามัญนั้นเพื่อแม่นะครับผมขอเรียนเชิญคุณนรเศรษฐ์ครับผมครับได้ยินไหมครับได้ยินครับเชิญครับสวัสดีอาจารย์พี่ๆแล้วก็เพื่อนๆ นะครับจะมาอ่านขอบคุณครูคุณด้วยครับที่ชวนเข้ามาอ่านบทกวีชื่อฉันเขียนความสามัญนั้นเพื่อแม่นะครับก็คือผมเห็นที่เขียนบทเนี้ยคือเป็นทีแบบว่าเราเห็นคนอื่นชูความสามัญพอเพียงอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าแม่ผมเนี้ยโคตรจะพอเพียงเลยครับคือพอเพียงสามัญมากๆเลยครับผมเลยมีแรงบันดาลใจเขียนขึ้นมาครับขอเชิญฟังนะครับฉันเขียนความสามัญนั้นเพื่อแม่ครับเมื่อเอ่ยถึงความสามัญฉันเห็นแม่แกเก็บออมถนอมแต่สิ่งข้างหลังมีเหลียวมองเบื้องหน้าพะว้าพะวังอยู่ในมุมที่หยัดยังทุกครั้งครามือกระทำกรำเหงื่อเอื้อหยากหยดใจที่ใสหมดจดรสคุณค่าเป็นลูกสาวชาวบ้านหลานชาวนาด้วยวิธีลีลาหาอยู่กินหาบกระบุงกระจาดขึ้นพาดบ่าแม่จับงานขายค้าประสาถิ่นหล่อเลี้ยงฝันอันตรการลงลานดินปลูกหน่อรักปักชีวินริมชีวันจนฉันเติบโตตามท่าหมู่มิตรอาญาสิทธิ์คิดเห็นเป็นของฉันหยิ่งผยองจ้องผ่านการจำนันมิทอมตามความดื้อรั้นปั้นตัวตนกระทั่งถึงวัยหนุ่มอันลุ่มร้อนพระเนจรร่อนเร่เตร็ดเตร่ถนนทุ่มอุทิศติดศรัทธาให้บางคนคลื่นมนุษย์สุดลักล้นฉันอ่อนอึงครั้นเมื่อความเหงาหงอยล่องลอยผ่านราวชีวิตจิตวิญญาณบ้านขาดผึงสะทกสะท้านสะเทือนเงื่อนติดตรึง
ความคิดถึงขึงครอบรอบดวงตาได้แต่ครุ่นคำนึงอย่างซึ้งซับสิ่งที่แม่สำทับกับห่วงหาโอ้ลูกเอ๋ยชีวิตนั้นธรรมดากรวดทรายเก็บเพชรจ้าข้าแค่มองฉันจึงเขียนความสามัญนั้นเพื่อแม่ด้วยวิถีเก่าแก่ที่แกท่องอาจมิใช่บทกวีวรรคสีทองแต่ใหม่หมาดหยาดละอองส่องประกายอาจมิใช่บทกวีวรรคสีทองแต่แม่คือโลกทั้งผองของลูกชายขอบคุณครับมาเยี่ยมเลยครับกวีท่านต่อไปนะครับผมก็คือคุณวิสุทธขาวเนียมนะครับผมคุณรู้สึกขาวเนียมครับเจ้าของรางวัลรองชนะเลิศรางวัลผ่านแว่นฟ้านะครับครั้งล่าสุดนะครับกับกวีนิพนธ์ที่มีชื่อว่าขณะกาครวญนะครับดอกโมกของแม่ครับขอให้เชิญคุณเนียมครับผมครับสวัสดีครับกาสวัสดีพี่ชมัยพรนะครับสวัสดีพี่พินิจพี่อ้นและน้องๆกวีทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีความสุขนะครับที่ได้รับเชิญมาอ่านบทกวีร่วมกับพี่ๆน้องๆ นะครับเขามีบทกวีชื่อขณะกาครวญนะครับหรือว่าดอกโมกของแม่เขียนขึ้นจาก ความรู้สึกที่เห็นความร่วงวัยของแม่นะครับกับฤดูที่ดอกโมกเบ่งบานในความร่วงวัยมีความงดงามแฝงซ่อนเจืออยู่นะครับแล้วก็ชุบชูจิตหัวใจของลูกนะครับเชิญรับฟังครับราวหน้าร้อนและเพลงร้องของความรักราวหน้าร้อนและเพลงร้องของความรักร่วมทอถักทุกผลิบานส่งสารฝันเที่ยวกลิ่นอายกลุ่นหอมอาบย้อมวันอัศจรรย์พร่างพร้อมอาบย้อมไวด้วยเนื้อนามความจริงพุ่มกิ่งแผ่ด้วยเนื้อนามความจริงพุ่มกิ่งแผ่โมกของแม่บานสู่ฤดูใหม่เหมือนส่งทอดเชื้อสายลมหายใจข้ามการไกลทายท้าเสียงกาครวญกุมภาพันธ์กลั่นกรองธาตุของถิ่นเป็นผีเสื้อกระดับบินกระประดับสวนยิ่งโมกผลิดอกพราวสีขาวนวลยิ่งอบอวลอุ่นไอใจชราทุกฝอยรากความหลังหยัดอย่างลึกทุกฝอยรากความหลังหยัดอย่างลึกแต่กิ่งก้านความรู้สึกคะนึงหาในน้ำเสียงโมบายริมชายคาหยาดน้ำตาตื้นตันกลั่นหยาดวาวมีนาคมกระชั้นชิดชีวิตโลกมีนาคมกระชั้นชิดชีวิตโลกฤดูโมกแย้มคลี่ช่อสีขาวฤดูใจของแม่แรเรื่องราวบนรอยก้าวของลูกในวัยชะกันหอมตำนานความรักยิ่งนักแล้วหอมตำนานความรักยิ่งนักแล้วเสียงกาแว่วเพียงใดไม่ไหวหวั่นโมกของแม่ระบำเช้ากล่าวลาจันทร์ฟุ้งกลิ่นฝันรับแดดสดในบทกวีโมกของแม่ระบำเช้ากล่าวลาจันทร์ฟุ้งกลิ่นฝันรับแดดสดในบทกวีขอบคุณครับเชิญคุณกนราต่อเลยครับกวีท่านถัดไปคือจะอ่านบทกวีที่ได้ไลตาสีคือว่าได้ยินใช่ไหมฮะคือตอนแรกที่จะเขียนเนี่ยแบบว่าต้องมีหัวข้อความเกี่ยวกับความรักก็เลยมาคิดดูว่าจะเขียนยังไงถึงจะได้เข้ารอบก็เลยคิดว่าจะเขียนแบบต้องเป็นลับสุดยอดค่ะก็เลยเขียนบทนี้มาขึ้นมาก็คิดพล็อตเอาไว้ค่ะแล้วก็ลงมือเขียนได้ยินไหมขออ่านนะคะบทกวีชื่อว่าความลับฝังจมลมหลุมลึกค่ะเก็บงำซ่อนโศกโลกใบเศร้ายิ้มแย้มหยอกเย้าให้เจ้าเห็นลำบากเลือดตาแทบกระเด็น
ยากเย็นเข็นใจเจ้าไม่รู้อดมื้อกินมื้อให้เจ้าอิ่มเพื่อเจ้ายิ้มแม่พร้อมยอมต่อสู้ให้แสงทองส่องสกาวดาวพลางพลูแม่อุ้มชูพาดันด้นกว่าพ้นภัยด้วยสองมือตามลำพังหวังของแม่เหนื่อยหนักเพราะรักแท้แม่ทนได้สู้ถากถางทางดาวจะเดินไกลสารสายรุ้งทุ่งดอกไม้ให้ฝันงามเพื่อชีวิตที่ดีกว่าแม่พาเจ้ากี่ขุนเขากี่ทานดาวจะก้าวข้ามสู่ฝันด้วยฟันฝ่าพยายามจวบอรุณแสงอารามงามเรืองรองเบื้องหลังผู้ผลักดันฝันของเจ้าเหลือซากเน่าเนื้อในหมุนไม่หมองเปื้อนราคินสิ้นราคาน้ำตานองทุกราวท้องขุมนรกอเวจีให้ความลับฝังจมลมลุ่มลึกปิดผนึกซ่อนรหัสความบัดสีให้ความรักเปิดโลกความโชคดีแม่ยอมปลีทั้งชีวิตจิตวิญญาณขอบคุณค่ะขอเรียนเชิญพี่เก๋ด้วยนะครับ FC เรียกร้องเยอะมากนะครับวันนี้สวัสดีค่ะก็สวัสดีน้องนิวสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะคะก็จริงๆอันนี้ก็คือแม่แต่งเหมือนกันลูกแต่งไม่เป็นแต่ว่าเขาจะให้อ่านงานของแม่อีกชิ้นหนึ่งค่ะซึ่งชิ้นเนี้ยถึงจะมีชื่อว่าคิดถึงแม่นะคะแม่โพสต์ไว้ในวันแม่ที่ผ่านมาค่ะโดยที่แม่เขียนถึงยายก็คือแม่ของแม่นะคะแล้วก็ขอเป็นตัวแทนคนที่คิดถึงแม่ทุกๆคนนะคะหัวใจแม่เกื้อหนุนหุ่นใดเหมือนเฝ้ากล่อมการผ่านปีเดือนอุ่นเรือนเย่าแววตาแม่ห่วงใยไม่บางเบาแม่รักเรามากมายใจย่อมรู้วันนี้คิดถึงแม่มากกว่ามากเพลงรักจากแม่กล่อมเกลาเหนาก้องกู่แม่ชอบขับลำนำคำตาตรูยามคุดคู้นั่งเหม่อและเมอครวนชะตากรรมย่ำวนแม่ทนทุกข์ลูกคือขวัญปลอบปลุกแม่สุขหวนอ้อมกอดแม่หอมละมุนอบอุ่นอวนยามทบทวนทรงจำเปื้อนน้ำตาทุกอนูความรู้สึกผนึกในคิดถึงแม่มากกว่าใครในโลกล่าส่งใจรักถึงแม่ผู้อุ้มชูมาขอแม่สุขนิทราบนฟ้านั้นส่งใจรักถึงแม่ผู้อุ้มชูมาขอแม่สุขนิทราบนฟ้านั้นอบอุ่นมากครับอบอุ่นมากพี่เก๋จะร้องแค่ไหนครับอย่าแซวโอเคขอบคุณมากเลยนะครับผมขอกลับมาที่เลยนะครับคุณสีผมขอกลับมาที่คุณสีปางบุญวิยะนะครับกับบทกวีนิพนธ์ที่ชื่อว่าโลกของเรานะครับคุณสีปางพร้อมไหมครับได้ยินชัดนะคะรอบนี้พร้อมนะครับโอเคขอเชิญครับท่าทางไม่แน่นหนักสักเท่าไหร่ลุกนั่งได้ไม่แคล่วคล่องพอมองเห็นปวดเมื่อยเหนื่อยบ้างบางเช้าเย็นหลงลืมเป็นประจำธรรมดาดำรงชีวิตกิจวัตรปรนนิบัติป้อนปรุงคอยหุงหา
ช้าค่ำน้ำข้าวเฝ้าเยียวยายกซ้ายยกขวาสารวนในหลงลืมไม่เลยละปฏิเสธไร้นิยามไร้ขอบเขตไร้เหตุผลบางขณะซ่อนวิตกเต็มอกตนเพื่อบางคนยังยิ้มยังอิ่มท้องโลกฝ้าฟางกลับเห็นโลกเด่นชัดทุกสัมผัสแน่นหนักรักเกี่ยวข้องขณะโลกปัจจุบันเปลี่ยนคันลองแต่โลกของรักแท้มีแค่นั้นพรุ่งนี้เป็นอย่างไรยังไม่รู้พรุ่งนี้เป็นอย่างไรยังไม่รู้ใครจะอยู่หรือไปทำไหววันครุ่นคำนวณความจริงต้องนิ่งงันแอบกลั้นเก็บสะอื้นกลืนน้ำตาทุกขณะเนรมิตกิจกรรมเป็นประจำธรรมชาติปรารถนาก่อนโหดร้ายจะพรากเราจากลารู้เถิดว่าโลกแม่งามเพราะความรักก่อนที่โลกจะพรากแม่จากลาเถิดรู้ว่าโลกเจ้างามแล้วความรักขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบพระคุณครับเยี่ยมเลยนะครับกวีท่านถัดไปนะครับเป็นท่านสุดท้ายของวันนี้นะครับผมนะครับท่านเป็นอาจารย์ของนักเขียนรุ่นใหม่ทุกคนบนแผ่นดินนี้นะครับผมอาจารย์ชมัยพรบางคมบางนะครับศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์นะครับผมวันนี้อาจารย์ชมัยพรนะครับจะมาอ่านกวีให้พวกเราฟังนะครับขอให้ทุกท่านปรบมือต้อนรับอย่างอุ่นให้กับอาจารย์ของเราทุกคนอาจารย์ชมัยพรบางคมบางไม่ยุติธรรมนี่มีการปรบมือด้วยค่ะก็บทนี้มีได้ยินเสียงไหมคะได้ยินไหมได้ยินค่ะได้ยินชัดมากเลยค่ะเดี๋ยวอันนี้เป็นคุยจากคุณศักดิ์สิริมีสมสืบนะคะคือเขาไปขอกันมายังไงไม่รู้ชมัยพรก็เอามาใช้นะคะชื่อน้ำตาแผ่นดินหรือเพื่อให้นิวเข้าใจเราก็เลยตั้งชื่อใหม่สำหรับนิวคนเดียวเลยชื่อว่าแผ่นดินแม่ร่ำไห้ค่อยหยดร่วงพร่างพรูลงกรูกราวเหมือนดวงดาวหล่นมาเป็นหาฝนหัวใจร้างว่างเปล่าหนาวทุรนอกท่วมท้นด้วยรันทดปรากฏการลูกคนโน้นนอนตายในถนนลูกอีกคนนอนตายอยู่ในบ้านลูกคนนี้สิทุกท้อทรมานลูกคนนั้นเจ็บปานจะขาดใจลูกเล็กๆนั่งอิงพิงศพแม่ลูกแก่ๆทุรายทุรนเกินทนไหวลูกออกนอนนอกบ้านทนกันไปเต็มห่วงใยเต็มโศกเต็มโลกร้าวป่วยเป็นหมื่นตื่นก็ตายหลับก็ตายเห็นหลัดพลัดหายสะเทือนหาวโอ้ลูกเอ๋ยขมขื่นมายืนยาวแม่ส่งดาวมาเป็นฝนในทนทุกข์แผ่นดินแม่ร้องไห้ในสายฟ้าทุกหยดหยาดน้ำตามาปลอบปลุกลูกที่ตายแม่ก็เศร้าเกินเร้ารุกลูกที่เป็นก็เจ้าจุกไม่มีกินดวงดาวคือความหวังพลังรักแม่ส่งมาปกปักด้วยรักถวิลค่อยหยดร่วงพร่างพลูลงสู่ดินล้างมลทินปรับใจให้เต็มพร้อมพร้อมจะรับพร้อมจะสู้ว่ากูแกร่ง
พร้อมแสดงพร้อมเชิดหน้าเมื่อหาห้อมมีสติทุกเวลามารมาล้อมไม่ได้ยอมและพร้อมยันทุกวันไปแผ่นดินแม่ร้องไห้ในสายฟ้าทุกหยดหยาดน้ำตาครูบ่าไหลลูกยังตายทุกวันสั่นหัวใจลูกที่เป็นก็ยากไร้ลงทุกวันลูกยังตายทุกวันสั่นหัวใจลูกที่เป็นก็ยากไร้ลงทุกวันขอบคุณค่ะ